สวัสดีครับพวกเราอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เชฟใหญ่เรามาอยู่ครับอยู่กับเชฟบุญทอมนะครับวันนี้นี่ครับมาถึงก็ใส่ผงชูรสไปเลยครับนัวๆเลยครับขาวจูนพูนเลยครับนี่ครับวันนี้เราจะทำเมนูตำแตงนะครับนี่ครับแตงที่เราเตรียมไว้ก็ใส่ลงไปครับนี่ครับหาครับเชฟเราหาอะไรก็ไม่รู้ครับชีเบหาบ่วงใหญ่ครับนี่ครับมาถึงก็คนเลยครับคนนี่ใส่หัวไปด้วยครับนี่ดูลีลาครับผิวมากเลยครับนี่เป็นไงครับตำเอาชิมรสชาติแซ่บต่อครับตำต่ออีกครับตำจนเป็นน้ำแล้วครับตอนนี้จะได้เอาหลอดมาดูดเอาแล้วครับนี่ครับมาถึงน้ำผงชุบน้ำปลาเอาใหม่ครับนี่เสร็จแล้วครับนี่ล้างสากหน่อยนี่เชฟเราใส่จานเลยครับเสร็จแล้วครับตำแตงครับจัดจ้านครับเอาชิมนะครับถึงเวลาชิมครับอืม